สวัสดีครับวันนี้ผมจะมาทำอาหารน้ำตกหมูรสเด็ดกันครับมาดูเครื่องปรุงนะครับอันนี้คือพริกป่นส่วนอันนี้ก็เป็นข้าวคั่วครับส่วนนี้ก็เป็นต้นหอมบักชีใบมะกรูดครับส่วนอันนี้เป็นน้ำปลาครับส่วนอันนี้เป็นมะนาวครับส่วนอันนี้เป็นสูตรรสส่วนอันนี้เป็นพริกแดงกับสาระแหน่นะครับพริกแดงกับสาระแหน่เอาออกไปก่อนนะครับเพราะว่าจะไว้ตกแต่งนะครับและร้านนี้ก็เป็นหมูลวกเสร็จแล้วนะครับมันจะเทใส่แล้วนะครับเดี๋ยวพึ่งครับจิบปิดครับแล้วก็ใส่พริกป่นเสร็จแล้วก็ใส่ข้าวคั่วนะครับแล้วเสร็จแล้วเราก็ใส่ถ้วยนี้กันให้หมดเลยนะครับไม่ต้องเหลือเลยครับแล้วที่เหลือก็ใส่ให้หมดเลยครับแล้วจากนั้นเราก็ใส่อันนั้นเดี๋ยวเดินนะครับสูตรรสลงไปครับเดี๋ยววันนี้ใส่ไม่หมดครับโอเคหมดแล้วครับแล้วเราก็จะคนกันนะครับจะไม่ละเอียดเลยนะครับเดี๋ยวขอยกขึ้นมานะครับให้ถนัดครับเดี๋ยวเคลียร์หน้าลงก่อนครับเสร็จแล้วครับนี่คือหน้าตาแล้วผมก็จะเอาลงไปใส่จานครับแต่เดี๋ยวขอไปเอาซ้อนก่อนนะครับเพราะว่าจะกินโอเคมาแล้วครับก็วางไว้เลยครับก็เทลงโรดเลยครับไม่ต้องสนใจใครนะครับโรยให้หมดแล้วก็เดี๋ยวเอาไปไว้ที่ร้านก่อนนะครับก็ได้เวลาชิมกันแล้วครับโอเคเดี๋ยวขอโทษครับพูดผิดครับลืมครับเทลงเลยเทลงเลยแล้วเราก็จะเทลงเลยนะครับก็จะอร่อยน่าดูนะครับในวันนี้เราจะได้สิ่งกันแล้วนะครับอร่อยมากครับ